ครับสวัสดีครับพามาชมฝักเพกานะครับหรือลิ้นฟ้าภาษาอีสานนะครับเป็นอาหารที่มีรสเผ็ดร้อนนะครับประกอบอาหารได้หลายรูปแบบนะครับกินสดยิ่งดีนะครับนี่ก็เลยนำมาเสนอช่วงนี้กำลังเป็นฝักอ่อนนะครับนี่ก็คือลูกยอนะครับมีรสเผ็ดร้อนเหมือนกันนะครับบำรุงร่างกายอย่างดีนะครับของใกล้ตัวมีประโยชน์เลยนำมาแบ่งปันความรู้นะครับบางคนอาจจะกินอาหารใหม่ๆไม่กินอาหารสมุนไพรดั้งเดิมแบบนี้นะครับบำรุงร่างกายอย่างดีนะครับเพื่อแนะนำให้ต่อสุข